จะไหนเอก128กิกนี่ความจำชิดเต็มเลยนี่12 Pro Max อยากได้512กิกเลยนี่จัดให้นี่ดูได้อยู่อ่ะ เอาที่2เลยเหรอ 512เลย จัดไปได้ตัวครับวันนี้เราชิ้นที่2แล้วเราสับเป็นเนี่ยชิ้นที่อะไรเนี่ยใช้แล้วอื่นละเราพักเอาข้อมูลที่ครบเลยมา ข้อมูลยูโคเป็นบอกสั่งเอกไปจัดให้เลย หลังจากที่น้ำตัวบอดออกมาจากเครื่องแล้วเรียบร้อยเราจะนำเม็ดกาวออกที่เป็น128กิกแล้วทำการอนามัยขูดกาวออกก่อนที่เราจะนำเม็ดใหม่ของมาวางใส่ซึ่งเป็น512สำเร็จแล้วทำการรีสตอร์เครื่องของลูกค้าก็จะกลับมาใช้งานอยู่ที่512กิกและพื้นที่เหลืออยู่500กิกะไบต์แล้วนำข้อมูลที่เราแบ็กอัพไว้กลับมาใส่คืนก็จะเข้าสู่หน้าเดิมหน้าเก่าของลูกค้าเลยซึ่งข้อมูลยูโคเลย